วัสดีจ้า วันนี้จะมากินเมียงก็ยำหมกม่วงนะคะ โอ้ยน้ำลายแตก น้ำลายไหลยำหมกม่วงปูดองเป็นปูทะเลนะคะ ไปซื้อมาจากร้านดองไว้ตั้งแต่เมื่อนั้นแหละบัดทันเบิดจ้ะเนาะปูอันนี้สิคล้ายๆปูนาแต่ขามันสิเป็นแบนๆนะคะเบิ่งเดี๋ยวให้เบิ่งเนี่ยค่ะน้ำลายก็ไหลแตกจวดๆเป็นแบนๆแต่ว่ากระดองปูเป็นแบบนี้เห็นปะคะข่ายปูนาจ้ะแต่เนื้อสิกรอบโตมันสิกรอบเคี่ยวได้เบิดเลยค่ะแต่ว่าคล้ายเปิดนะคะแต่ว่าแบบกรอบบ่แข็งนะคะแล้วก็แบบเนื้อเยอะเนื้อข้างในมันเยอะหวานนะคะดองใส่น้ำปลานะคะบ่เค็มหลายวันนี้ก็เลยจะมาชิมให้ดูยำไทยบุกม่วงจ้ะยำเองปกติยำขึ้นจะกินแกมเบียร์นะคะมื่อนี้อยากกินยำโมเวนเพราะว่าจะกลับแล้วนะคะเดี๋ยวจะกินปูนั่นเบิร์ดนะคะซีบอลแซฟิตไว้เดี๋ยวมารอบหน้าจังแบบมาดองแบบกินแบบตอนนั้นเลยอย่างสินะเดี๋ยวมันสี6 ตู่เดี๋ยวสีเคลียร์ช่องตู่เย็นนะคะเดี๋ยวแฟนก็สิตามไปเดี๋ยวมันสีเน่าค่ะตู่นะคะโอเคจ้ะมาค่ะลุยกันเลยกะสิใส่สอมแน่ใส่มือเนี่ยเนาะค่ะอันนี้ใช้มือดีกว่าเนาะอร่อยจริงยอมรับมะม่วงก็เปรี้ยวจ้างถือกันนะคะกินกับมะม่วงเปรี้ยวเวลาเคี้ยวไปเนี่ยเนื้อมันออกเยอะมากเรียกว่าปูนาแต่มันต้องคล้ายนะคะเดี๋ยวมันติดคอเขานะคะโทษนะคะบางคนแขวดีเนี่ยหย่ำละเอียดเลยกับกลืนได้นะคะพูดถึงแป๊บนึงนะคะมีใครส่งอะไรมาโอเคเป็นแฟนมันปูมันกระลายนะคะให้ดูเราต้องแคะกินเห็นไหมอร่อยมันอ่ะอร่อยมากเผ็ดกินถือบอกพริกสะใจจังเลยจะกลับไทยแล้วดีใจเด้อยากไปพักผ่อนคิดฮอดบ้านคิดฮอดอีพ่อแฟนตรงอันนี้มาให้เช็คเมื่อวาสิพักโรงแรมโทษนะคะ สิถามโรงแรมเฮากลับบ้านต่างจังหวัดนะคะสิขึ้นมาแบบมาพักกรุงเทพสิได้จองโรงแรมถูกนะคะเพิ่นก็เลยถามว่าเฮากลับมาเมื่อใด
ทำไมต้องส่งมาตอนนี้เนี่ย ฉันกำลังอร่อยเลย อย่างนี้แหละค่ะ คือแบบบ่ได้คุยกันไว้อ่ะ คุยกันแล้วแต่ว่าเขารอเมสเสจทางบ้านเขาเนาะคำตอบทางบ้านเขาว่าเพิ่นสิกลับมามื้อใดนะคะ จากสระแก้วเขาสิไปเที่ยวสระแก้วนะคะ ไปบ้านญาตินั่นแหละ แต่ว่าเขาไป31แล้วก็เขาสิกลับมาตีห้าวันที่3เพราะว่าทุกคนเขามาเห็นงานนะคะ แต่เขาสิกลับตอนเช้าเขาบอกกลับ2ยังมื้อแลงนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าจองโรงแรม3ยังมื้อเช้าสิเช็คอินได้บ่6 โมงตีห้า6 โมงจังเสียคือไม่ต้องเช็คอินเที่ยงแล้วก็นานๆจะไปอยู่ใจล่ะ แซ่บปากมันหนาวปากแตกทาลิปมันทุกมือนะคะหนาวแบบเอาไม่อยู่จริงๆเขาเป็นคนแบบดื่มน้ำหน่อยพร้อมแล้วเนาะต้องกินน้ำร้ายกับค่อยแตกทั้งเรียนหิวทั้งซ่อมทั้งซ่อนซ่อมพะนะเพิ่งส่งมานะคะที่รักฉันกำลังอร่อยมือฉันมันเปี้ยนแต่ก็ใส่นิ้วก้อยจิ้มแต่ว่านิ้วก้อยบ่ได้ใช้งานมันปูเนี่ยอร่อยมากเลยดองไว้น้ำปลา2 วัน3 วันคือมันบ่เค็มอ่ะมันบ่เค็มคือปูดองที่แบบเขาดองเค็มๆมาที่บ้านเขาอ่ะแบตก็จะเบิดสกินแล้วท่านแบตเบิดบ่น้องบ่ได้ใช้ขาตั้งคล่องนะคะก็เลยชาร์จแบตอยู่น้ำน่ะ power bank ชาร์จอยู่ก็ชาร์จให้มันเต็มเพราะว่าเดี๋ยวเดินทางต้องใช้บนเครื่องมันก็มีหมองชาร์จแต่เขาแบบเทิง iPad เทิงโทรศัพท์นะเขาก็จะแบบเดี๋ยวสิดาวน์โหลดหนังไว้เบิ่งเทิงเครื่องดูยาวๆไปเลยจ้าเพราะว่าเขาต้องไปพักเครื่องต่อเครื่องไหมคะเพราะว่าพอต่อเครื่องเราต้องมีอิเล็กทรอนิกส์มันค่ะอีกับปูมันหอมมากต้องค่อยๆกินนะคะเพราะว่าขามันทิ่มปากนะคะเนี่ยเจ็บแห้งแสบๆอยู่เนาะยำใส่พริกสดนะคะตำพริกสดใส่น้ำพริกเผาด้วยแซ่บค่ะหอมใส่มะนาวเยอะๆเปรี้ยวๆหน่อยทำรสจัดนัวค่ะ
อันนี้สูตรอีฉันนะคะ ผู้ใดมักสูตรแบบใดก็เฮ็ดกินได้เลยค่ะบ้านเขาก็เฮ็ดใส่ปูนาก็ได้นะพูดถึงแต่ส่วนมากค่ะอยู่บ้านสิกินปูม้านะคะย้ำแต่ปูม้าอยู่นี่ก็มีค่ะแต่มันก็สิแพงไงเราก็ไม่ค่อยกินดูก็แพงหรอกพูดถึงอะโลหนึ่งอะเท่ากันกับโลหนึ่งบาทเท่าเลยเดี๋ยวซีหาโตสดๆยังไงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันไม่ค่อยมีด้วยบางมือมันก็บ่ได้ขายเฮาบ่ได้เฮาไปตลาดแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์ละครั้งบางมือร้านซื้อของดูค่ะ2 ครั้งซื้อของเขาบริษัททุ่งหลังบ้านสีเขียวฉันเป็นสีขาวหมดเลย จากสีเขียวงามๆเนาะเดี๋ยวสิมาช่วงซัมเมอร์งามกูเนี่ยช่วงซัมเมอร์หลังบ้านอาจจะเป็นข้าวปลาข้าวโพดอ่ะจวดๆค่ะพี่น้องมันเป็นอย่างไรจวดๆแสบแบบเดิมมันเป็นอย่างไรจวดๆแสบมาได้จวดๆเห็นเขาเว้ากันเนาะตามเทียนนิดนึงดูทานนิ้วด้วยค่ะแสบบ่แสบเบิ่งเอาอีฉันกินคนเดียวจ้ะค่ะเพราะเป็นอย่างแฟนจงไม้แบบสแกนรหัสไปเลยนะคะกดรหัสเอาจองโรงแรม3 ครั้ง27วันที่3วันที่5ที่หัวหินเที่ยวนะคะแซ่บค่ะมีคนถามนะคะว่าทำยังไงหนูถึงจะได้ผัวฝรั่งบางคนกับอยากมีผัวฝรั่งนะคะคิดเหมือนกันก่อนที่จะมามีก็จะมีเป็นตัวตนก็หลายปีเหมือนกันนะคะเราพยายามอยู่ในสังคมนี้นะคะอยู่สังคมนี้กินเที่ยวพูดคุยกับต่างชาติฝึกภาษาเขาก็ไม่ได้เก่งหรอกค่ะถ้าพูดถึงนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้เรียนเนาะเป็นคนที่เรียนโง่โดยซ้ำแต่ภาษาอังกฤษไม่ได้ไปเรียนเลยนะคะงูป่าเลยตอนนี้แค่คุยกับแฟนเข้าใจรู้เรื่องก็โอเคแล้วค่ะเจอเพื่อนฟูงเขาที่ให้ทักทายคุยกันปกติโอเค
แล้วถ้ามีก็ดูให้ดีๆนะคะ คนดีคนเร็วมีเบิร์ดค่ะ มีทุกประเทศคือกันเบิร์ดจ้ะแต่ว่าบุตรใดดวงดีก็เจอคนรวยคนดีนะคะจะบอกแฟนบอกตรงๆเลยแฟนบีบ่ได้เป็นคนรวยนะคะ เป็นคนฐานะปานกลางพอมีพอกินรายจ่ายเพิ่นก็หลายนะคะมาอยู่นี่เขาก็ต้องเฮ็ดงาน แต่ว่าอันนี้มาเที่ยวเขายังเฮ็ดงานบ่ได้นะคะบ่มีวีซ่าแบบอยู่นี่ถาวรนะคะถ้าอยู่นี่ถาวรก็สิเฮ็ดงานแล้วค่ะเราก็เก็บเงินของเขาเลยบ่ต้องขอเพิ่นแต่ถ้าเพิ่นว่าบ่ให้เฮาเฮ็ดเพิ่นก็ต้องเลี้ยงเขาได้นะคะ เพราะว่าเราก็มีครอบครัวต้องเข้าใจวัฒนธรรมของเราด้วยเขามีพ่อแม่ให้เลี้ยงดูเพราะบางคนเนี่ยเขาอยากให้มาดูแลเขาเนาะแต่ถ้าเขาเห็นงานเขาแบบมีเวลาหน่อยบ่ได้ดูแลเขาตามที่เพิ่นต้องการนะคะแต่ถ้าเพิ่นให้เขาดูแลบ่ให้เฮ็ดงานเขาก็ต้องดูแลเพิ่นให้เต็มที่ดีที่สุดบ่ได้ผัวรวยก็ดีไปนะคะก็ดีใจนำคนทางบุญวาสนาก็คือกัน ตอนนี้อีฉันก็กินยูพักผ่อนไปก่อนเพราะว่าอยู่ในฐานะแฟนเราไม่เป็นสามีภรรยาเต็มตัวเราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ขอให้มาเที่ยวแล้วก็มากลับไปเลยระหว่างให้วีซ่าเขาก็ไปแน่เขาก็เดินเรื่องเอกสารอยู่ไทยถามว่าเพื่อนให้ดูแลเขาทุกอย่างบอกกับทุกอย่างนะคะแต่ถ้าเขาบอกบ่มีเขาต้องเชื่อเขานะคะว่าเขาบ่มีเพราะว่าเขาอาจจะช็อตคือป่านเขานี่แหละค่ะต้องใช้จ่ายอย่างกับต่อให้มีบันไดกับช็อตกันใดนะคะปวดขาจังเลยเอามาแซ่บแทบปะเนี่ยเพิ่นลังคลิปกันยาวแล้วเจ้าค่ะเดี๋ยวอีฉันจะได้ลาแล้วคลิปหน้าอาจสิพอกันอีกทีอยู่ไทยได้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามื้ออื่นสิได้เฮ็ดคลิปบ่นะคะไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ของออกจากตู้เย็นให้มันเบิดนะคะก็สิกินให้มันเบิดเอาบ่ได้ไปซื้อของเพิ่มเดี๋ยวจะเน่าทิ้งพอแฟนบ่เฮ็ดกับเขาอยู่แล้วก็สิได้ซื้อกินนะบ่ได้เฮ็ดกับเขากินเนาะใช่เป็น10 โตกับเบิดนะแซ่บโอเคค่ะไปแล้วจ้ะมันจะเล่มต่อให้เบิดคลิปมันยาวแล้วนะคะเดี๋ยวมันโหลดโดนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแม่ฝรั่งหน่อยหอยสังนะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆจ้า